เบอร์นี้เป็นน้องล็อกโคเรนี่002นะครับดาวเรืองที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับเรนนี่002ให้ดอกใหญ่ครับกลมสวยต่อดอกดีครับนี่ทุกคนดูสายพันธุ์นี้ทรงพุ่มสวยๆน้ำถึงปุ๋ยถึงยาถึงดินดีแนะนำเบอร์นี้เลยนะครับจะให้ผลผลิตที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับช่วงวันสั้นนี้อายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ40กว่าวันไม่เกิน45วันได้ตัดแล้วนะครับสำหรับเบอร์นี้มาดูดอกใกล้ๆครับกลมๆสวยๆแน่นๆแน่นแบบพอดีนะครับไม่แน่นมากเกินไปไม่หลวมจนเกินไปไซส์ใหญ่ๆ8 ถึง 10 เซนนะครับปลูกสวยๆดีๆได้ก็ได้เกิน10 เซนนะสำหรับเบอร์นี้นะครับใครสนใจก็จัดไปได้เลยนะครับ